นไดยาวมากสูงมากหมายขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้ขึ้นมาได้ด้วยลูกโอ้เก่งมากเลยเก่งมากสวัสดีทุกคนใน EP นี้จะยังคงอยู่กันในลี่เจียงโดยจะไปหาที่เดินกันในที่ที่สูงกว่าบนหลังคาจาก EP ที่แล้วมุ่งสู่การขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกอุทยานแห่งชาติระดับ 5A ซึ่งเราจะพาทุกคนไปทั้งกระเช้าเล็กและกระเช้าใหญ่กับเดินขึ้นสู่จุดที่สูงที่สุดของอุทยานที่จะเดินกันไหวแค่ไหนก็ให้ทุกคนไปพร้อมกันเลยวันที่ 5ตอนนี้นะฮะเป็นเวลา 6 โมงนะฮะวันนี้เรานัดจองทัวร์กับทางทริปไว้นะครับไปที่ภูเขาหิมะมังกรหยกนะก็เดี๋ยวรถจะมารับเวลา 6 โมง 25นี่ก็เตรียมพวกออกซิเจนกับพวกขนมกินเล่นไว้บ้างละเผื่อข้างบนนี่คือร้านอาหารมันเต็มจริงๆก็คืออยากจะกินหาอะไรที่มันกินง่ายๆอะไรเงี้ยโอเคนี่เราก็มาอยู่ที่จุดที่รอรถมารับนะฮะโดยทัวร์ที่เราจองกับทาง trip.com จะเป็นแพ็กเกจขึ้นกระเช้าเล็กและขึ้นกระเช้าใหญ่ไปบูมูนวาเล่และรถไฟชมวิวกลับมาที่ลี่เจียงนะครับโดยทางทริปจะติดต่อบริษัททัวร์ท้องถิ่นในการจองตั๋วขึ้นกระเช้าต่างๆในอุทยานพร้อมกับจองรถมารับพวกเราที่โรงแรมให้เสร็จสับเลยจากตัวเมืองลี่เจียงไปที่ภูเขาหิมะมังกรหยกจะใช้เวลาประมาณ50นาทีครับค่าเข้าอุทยานจะอยู่ที่คนละ100หยวนนะอันนี้ต้องจ่ายแยกตรงหน้าทางเข้านะครับตอนนี้เราก็มารอพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะที่จะสาดแสงมาที่ภูเขาหิมะมังกรหยกนะทุกคนก็มาตั้งป้อมรอถ่ายรูปกันเลยแบบอย่างหนาวเลยอ่ะอยากให้พระอาทิตย์มาเร็วๆเพราะว่ามันจะได้อุ่นไงแบบอยากหนาวมากหนาวเลยบริเวณจุดที่รอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันก็มีคนมาขายเครื่องกันหนาวด้วยนะครับเนี่ยแล้วที่มารอพระอาทิตย์ก็ไม่ได้มีแต่คนนะครับมีน้องหมาด้วยระหว่างรอพระอาทิตย์มาผมก็ขอเล่าประวัติที่นี่สั้นๆแล้วกันภูเขาหิมะมังกรหยกอุทยานแห่งชาติระดับ 5A ในลี่เจียงเทือกเขาที่มียอดเขาถึง13ยอดเรียงตัวเหมือนสันหลังของมังกรสีเงินเปรียบได้กับเทพเจ้าสูงสุดของชาวหน้าสีโดยยอดที่สูงที่สุดจะอยู่ที่ 5,596 เมตรที่สงวนไว้ไม่ให้คนทั่วไปขึ้นได้ตามความเชื่อและความศรัทธาของวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับส่วนจุดที่สูงที่สุดที่นักท่องเที่ยวอย่างเราสามารถขึ้นได้คือจุด 4,680 เมตรที่ต้องเดินขึ้นเท่านั้นครับโดยที่อุทยานจะมีจุดท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลักๆอยู่4จุดด้วยกันนั่นก็คือ Blue Moon Valley กระเช้าเล็ก Spruce Meadow กระเช้ากลาง Yak Meadow และกระเช้าใหญ่ Glacier Park โดยที่การขึ้นกระเช้าต่างๆต้องซื้อบัตรของแต่ละเส้นทางแยกกันนะครับและที่นี่ก็ยังมีการแสดงโชว์ที่มีเฉพาะในอุทยานนี้ด้วยครับกับ Impression ลี่เจียงที่ซึ่งหากใครมีเวลาเนี่ยผมแนะนำเลยว่าควรมาดูให้ได้สักครั้งครับเพราะว่ามันอลังการจริงๆพอพระอาทิตย์เริ่มมาก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วเนี่ยนี่คือยังหนาวอยู่นะคือขากับเท้านี่คือแข็งมากหน้านี่แบบยังชาเลยอ่ะสุดพระอาทิตย์ขึ้นสุดๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ทัวริสต์เซ็นเตอร์ตรงจุดทางเข้าอุทยานนะฮะแล้วก็จะไปขึ้นกระเช้าเล็กก่อน
แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไปขึ้นกระเช้าใหญ่กัน ตอนนี้ก็เวลา 8 โมงนะครับ แสงอาทิตย์มาพร้อมกับความอบอุ่นเลย รู้สึกขอบคุณจริงๆ ต่อไปพวกเราก็เดินไปที่ทัวริสต์เซ็นเตอร์แบบด่วนๆเลย ถ้าหยุดเดินคือมีหนาว เดี๋ยวเข้าไปในอาคารก่อนนะฮะ มันตอนเนี้ยไม่รู้เลยว่าพูดไม่รู้เรื่องอ่ะแบบหน้าปากแข็งไปหมดน้ำมูกไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่สัมผัสได้ว่าแบบจมูกแบบเปียกแข็งมากเดี๋ยวเราจะไปแกะถุงอุ่นแปะเท้าเลยคนละคู่ฉันไม่ไหวแล้วแปะถุงอุ่นกันเรียบร้อยก็ไปต่อกันเลยโดยเราจะไปที่จุดขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไปกระเช้าเล็กหรือ Spruce Meadow กันนะครับข้อดีของการเดินทางด้วยรถบัสคือมันอุ่นมากเซฟโซนที่ดีเลยโดยเราจะนั่งในรถบัสกันประมาณ15 นาทีครับแป๊บเดียวจากรถบัสปุ๊บหนาวทันทีโอ้โหพอมาดูใกล้ๆคือเหมือนหลังมังกรจริงๆยิ่งใหญ่มากๆจากตรงนี้เรายังต้องเดินกันต่อนะครับเข้าไปที่สถานีในการที่จะขึ้นกระเช้ากันก็คือต้องเอา QR code มาสแกนอีกทีหนึ่งในการขึ้นกระเช้านะครับที่นี่มีเจ้าหน้าที่คอยคุมคิวตลอดครับสบายๆเลยโอเคฮะ1กระเช้าเข้าได้8คนนะฮะก็รีบเข้ากันไปเลยมี7คนโอเคไม่อึดอัดกันมากโอเคนะพวกเราจะใช้เวลาบนกระเช้าประมาณ10 นาทีครับด้านข้างนี่ก็เห็นภูเขาหิมะด้วยนะวิวที่เห็นในระหว่างที่อยู่บนกระเช้าคือสวยจริงๆแป๊บเดียวเท่านั้นครับไวมากวิวด้านบนนี่คืออลังการจริงๆแล้วตรงนี้ก็มีซุ้มอาหารด้วยครับควันขโมงเลยแน่นอนครับว่าเก็บหมดอะไรที่เป็นแหล่งพลังงานของคุณเก็บหมดเอาทุกทางในการจะไปที่ Spruce Meadow หรือทุ่งสนในเมฆหมอกจะมีด้วยกัน2ตัวเลือกครับ1คือเดินระยะทางประมาณ700 เมตรครับและ2คือนั่งรถไปครับซึ่งคำนวณแล้วเวลาน่าจะไม่พอสุดท้ายเราก็ต้องซื้อตั๋วนะฮะเพราะว่าแพลนต่อคือ11 โมงเราต้องขึ้นกระเช้าใหญ่นะถ้าเดินไปเดินกลับผมว่าใช้เวลาน่าจะ1 ชั่วโมงเพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างสูงเราจะเดินเร็วด้วยสปีดปกตินี่ยากมากนั่งรถยังไงก็ดีกว่าค่าบริการรถรับส่งจะอยู่ที่คนละ20 หยวนครับอยู่บนที่สูงนี่เหนื่อยง่ายกว่าปกติจริงๆครับเซฟแรงไว้ดีกว่านั่งรถไปชิลกว่าเยอะแป๊บเดียวเท่านั้นครับไม่ถึง10 นาทีโคตรยิ่งใหญ่แบ็คดรอปสวยมากนะก็คุ้มนะ20 หยวนนั่งกันมาเพราะว่าถ้าเดินขาแข็งฮะตอนนี้มือผมแตกแล้วเนี่ยไม่ใส่ถุงมืออย่างนี้ก็ไม่ได้นะมันจิ้มจออะไรจิ้มไม่ได้เลยตอนนี้รับแดดขึ้นมาทันทีเลยมาเยอะๆได้ภาพและได้พักกันนิดหน่อยก็นั่งรถกลับกันเลยนั่งดูวิวป่าสนเพลินๆครับสำหรับคนที่อยากประหยัดเวลานะฮะแล้วไม่อยากจะเหนื่อยมากเพราะเราต้องเก็บพลังงานไปเดินที่กระเช้าใหญ่นะฮะที่จุดที่สูงที่สุดของภูเขาหิมะมังกรหยกนะแนะนำเลยมากระเช้าเล็กซื้อเถอะถ้าซื้อไปกับมัน20 หยวนไงแต่ถ้าคุณเลือกที่จะเดินแต่แรกแล้วเราเลือกที่จะกลับขากลับ15ฮะขาเดียวแต่อันเนี้ย20ได้ไปกลับเลยสบายถ้าเราเลือกที่จะเดินนะฮะก็มีคนเดินนะฮะไม่เหงาก็ค่อนข้างไกลถ้าฤดูอื่นคงเลือกที่จะเดินฮะแต่ฤดูหนาวเนี่ยไม่ไหวจริงๆมืออย่างแข็งเลย
พูดเยอะคือหายใจไม่ทันครับก็จะลงนะครับจะลงไปเพื่อนั่งรถเมล์กลับไปที่ทัวริสต์เซ็นเตอร์นะครับฉันต้องสแกนอีกแล้วเหรอเนี่ยสแกนไหมหรือไม่ต้องสแกนไม่ต้องสแกนขอบคุณมากเฮ้ยเรานั่งเดี่ยวเลยนั่งกลับอ่ะสบายๆครับว้าวของเรามีแต่เราเว้ยเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็กำลังขึ้นมานะผมว่าก็เพียงพอนะสำหรับกระเช้าเล็กเนี่ยว้าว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 โอเคพอได้ขึ้นกระเช้าแบบส่วนตัวคืออย่างชิลนั่งดูวิวมันได้รอบเลยกระเช้านี้เรายึดละตรงทางออกจากสถานีกระเช้าก็มีตู้ขายออกซิเจนด้วยครับซึ่งราคาก็อันละ39อย่างแพงเลยแต่มันก็ซื้อดีไซน์ไงนี่มีรูปลิงจัมมารีแพนด้าแล้วนี่อะไรนกอะไรนกกระตูจากตรงนี้ก็จะมีท่ารถเช่าที่จะพาไปส่งที่ Blue Moon Valley นะครับค่าบริการอยู่ที่คนละ40หยวนอันนี้เผื่อใครสนใจจะไปหลังจากลงจากกระเช้าเล็กนะส่วนแผนของพวกเราคือนั่งรถกลับไปที่ทัวริสต์เซ็นเตอร์เลยซึ่งทางกลับก็จะจอดตรง Blue Moon Valley เหมือนกันครับจริงๆถ้าไม่เช่ารถก็นั่งรถมาลงตรงนี้ได้นะเนี่ยผมจอดรถเมล์ก่อน1สถานีนะครับเพราะว่าเห็นห้องน้ำใหญ่มากก็เลยลงซะเลยคิดถูกครับห้องน้ำสะอาดมากแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดตลอดชิลนี่ก็เป็นป้ายร้านจอดรถที่อยู่หน้าตรงทัวริสต์เซ็นเตอร์นี่แหละแล้วก็เดินตัดลานจอดรถไปมันก็คือจุดเดียวกับที่เราดูพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อเช้านี่แหละแล้วก็เอาตัวโดนแดดหน่อยไม่ไหวตอนนี้ชอบแดดมากแบบรู้สึกได้ความอบอุ่นเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะเดินไปที่ทัวริสต์เซ็นเตอร์นะแล้วจากตรงนั้นก็ค่อยนั่งกระเช้าใหญ่กันก็แล้วตรงจุดที่ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อเช้าพอในช่วงสายๆคือสวยจริงๆคนละฟีลกับตอนเช้าเลยแล้วไม่มีคนเลยด้วยจากทัวริสต์เซ็นเตอร์พวกเราก็จะเดินไปที่ท่ารถบัสที่จะพาไปส่งที่สถานีกระเช้าจุดเกรเซียพาร์คกันหน้าทางเข้ามีซุ้มธงทิเบตสวยมากเข้ามาก็เดินตามแถวเลยครับสแกนก่อนนะฮะ1ทีคือเดินลึกมากกว่าจะได้ขึ้นรถบัสนะฮะแต่เขาก็จัดการดีนะเขาก็ทำเป็นเดินต่อกันไปเรื่อยๆเป็นขบวนปุ๊บสแกนกันอีกแล้วคือมือถือไม่ต้องเก็บครับสแกนกันถี่มากๆกระเช้าใหญ่นี่คนไปเยอะจริงๆคิวขึ้นรถบัสยังต้องต่อแถวรอกันเลยรถบัสที่จะพาไปที่สถานีเกรเซียจะใช้เวลา20นาทีแค่ตรงจุดที่รถมาส่งก็สูง 3,356 เมตรแล้วครับหน้าสถานีก็มีห้องน้ำด้วยนะมาถึงก็ยังต้องต่อแถวนะครับและสแกนตั๋วอีกรอบนะครับนั่งเรียบร้อยแล้วก็สูดสักอึกครับเพื่อความสบายใจโดยพวกเราจะนั่งในกระเช้ากันประมาณ25นาทีครับแล้ววิวรอบข้างคือมันสูงมากทุกคนคือสลับกันอัดออกซิเจนกันใหญ่เลยตรงนี้สำหรับคนกลัวความสูงปิดตาไปเลยครับ3 2 1สูงมากพอผ่านไป15นาทีก็เริ่มเห็นหิมะแล้วครับแป๊บเดียววิวรอบๆกระเช้าก็เปลี่ยนไปเลยแล้วข้างล่างคือสูงกว่าเดิมไปอีก
ทุกคนคือต้องเตรียมกระป๋องออกซิเจนไว้ในมือกันเลยตอนนี้พวกเราก็ถึงที่เกลเซียร์พาร์คกันแล้วนะครับความสูงอยู่ที่ 4,506 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลอย่างยิ่งใหญ่เลยสูงนะฟ้าเปิดพร้อมกับแดดตอนเที่ยงอากาศก็ประมาณ4 องศาครับกำลังอุ่นๆเลยข้างบนนี้ก็มีซุ้มถ่ายรูปด้วยครับมีภาษาไทยเขียนด้วยนะบริการถ่ายภาพพอใจแล้วค่อยจ่ายเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปได้นะจุดที่ 4,600 กว่าเมตรนี่แหละเหนือน้ำทะเลตอนนี้ก็ขอตากแดดก่อนเก็บตัวความอบอุ่นคิดว่าไหวฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูเห็นว่าใช้เวลาเดินประมาณ1 ชั่วโมงนะค่อยๆเดินค่อยๆไปกันน้องเก่งมากเลยมากันได้ด้วย好，我们待会儿去找。ระหว่างเดินก็ต้องสูดออกซิเจนเรื่อยๆครับออกมาคนละกระป๋องสูดได้เต็มที่แล้วมุมถ่ายรูปก็มีตลอดทางครับแถมได้พักเหนื่อยด้วยอันนี้สำคัญจริงๆและแน่นอนครับสูดอีกสักปืด2 ปืดมีของกินเป็นระยะนะฮะใครเหนื่อยก็ไส้กรอกได้เลยราคาก็เท่าข้างล่างนะฮะ12 หยวนตัวไส้กรอกข้าวเนี่ยให้ก็ดีนะหรือว่าใครออกซิเจนไม่พอก็ซื้อได้นะฮะเนี่ย39หนทางยังยาวไกลครับไปเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นจุด 4,576 เมตรนะครับซึ่งพวกเราก็แวะพักเติมพลังกันตรงนี้ซะเลยโดยสิ่งที่เราติดกระเป๋าเอามาด้วยในทริปนี้คือเกรเน่บาร์มาจากไทยคือแฟบนะอยู่บนนี้เป่งเลยส่วนมากอุทยานในจีนจะมีช่วงเวลาที่เดินทางค่อนข้างนานซึ่งการมีธัญพืชอัดแท่งไว้เป็นตัวช่วยให้หายหิวนี่สำคัญมากๆครับพกไว้คือสะดวกมากยิ่งมาทริปที่ต้องเดินเยอะๆแบบนี้คือช่วยได้มากเลยซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นจุดวัดใจนะครับเพราะตรงนี้เป็นทางเชื่อมระหว่างทางที่จะไปต่อกับทางลงไปที่สถานีนั่นเองครับแน่นอนว่าก็ต้องไปต่อสิครับเป็นระยะทางแค่แบบไม่เท่าไหร่นะแต่แบบด้วยความที่มีบันไดด้วยสูงด้วยแล้วมันก็ต้องหยุดพักเป็นระยะเลยนั่งกันบ่อยเลยที่เขาบอกว่าจากจุด 4,500 ไป 4,600 กว่ามันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเชื่อเลยดีนะวันนี้แบบฟ้าเปิดมีแดดคือแบบโอเคยืนเฉยๆมันไม่หนาวเลยคือแบบแดดไม่ร้อนอะแดดไม่ร้อนกำลังดีกำลังอุ่นเลยไปกันต่อเลยตอนนี้พวกเราก็มาถึงจุดที่ 4,636 เมตรแล้วนะครับถือว่าเป็นจุดนั่งพักสุดท้ายก่อนจะถึงจุดสูงสุดที่เหลืออีกเพียงแค่ 44 เมตรเท่านั้นมีตู้ไปรษณีย์ด้วยนะเป็นตู้ที่อยู่สูงที่สุดเท่าที่เคยเจอแล้วบันไดสุดท้ายแล้วครับจะถึงแล้วคือต่อให้เหลือ10 ขั้นกูก็จะนั่งไม่เสี่ยงใจเต้นเป็น110 110 120ครับสลับเลยจริงๆคือเดินบันไดนั่นแหละบันไดยาวมากสูงมากใกล้ความจริงไปทุกทีครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยเอาละครับอีก5 4 3 2 1โอเค
อ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนเก่งมากมาถึงจุดนี้กันได้ มีเหรียญสลักชื่อขายด้วยฮะอ๋อสูงยังไงฮะไส้กรอกของเราก็ยังราคา12หยวนนะหมายขึ้นมาได้อะโอ้ขึ้นมาได้ด้วยอะลูกโอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากถึงแล้วฮะจุด4680นะฮะคือข้างในอ่ะต้องต่อคิวนะแล้วเห็นว่าไอ้ที่ยาวเป็นชั่วโมงต่อคิวนี่แหละแบบต่อวนๆอ่ะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ่ายแค่นี้ก็พอนะไม่งั้นนานแน่นอนแล้วนี่เห็นพระจันทร์ด้วยดูดิไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่เห็นพระจันทร์อยู่ครึ่งดวง คุ้มค่าครับที่ได้เดินขึ้นมาวิวด้านบนนี่อลังการจริงๆ นี่ก็เราก็ต่อคิวอยู่นะแล้วเห็นคนจีนอ่ะเขาก็เห็นว่าเรามาด้วยกันเขาบอกว่าเดี๋ยวถ่ายให้เลยเดี๋ยวคิดมุมให้ด้วยได้ภาพคู่เรียบร้อยฮะไม่ต้องเซลฟี่ไม่ต้องจ่าย40แบบผู้สาวจีนช่วยได้หมดจะจัดการให้เคยยืนกันก็พอโอเคฮะขากลับนี่คือเดินเพลินเลยฮะสบายๆเลยหน้าสู้แดดด้วยก็คือความเหนื่อยที่เนี่ยสำหรับพวกเรานะบันไดครับบันไดเลยบันไดเดี่ยวๆไม่มีนำโค้เลยตัวเหนื่อยเดินลงแบบสบายชิวโอเคเดี๋ยวจะเดินไปที่สถานีเคเบิลนะฮะเพื่อจะลงไปด้านล่างกันแล้วก็จะต่อไปที่บูมูนมาเล่นะโอเคไปกันเลย ซึ่งทางที่กลับจะไปตัดกันตรงจุด 4,576 เมตรนะครับ แล้วช่วงทางตรงเนี้ยก็มีมุมถ่ายรูปเยอะเหมือนกันครับ ถ้าใครมีเวลาน้อยผมว่าขึ้นมาถึงตรงจุดนี้แล้วกลับเลยก็ดีเหมือนกันนะ เอาล่ะ ต่อไปก็ต้องกลับมาเดินวนต่อคิวกลับกันนะครับ แล้วคนเยอะกว่าช่วงที่เราขึ้นมาไปอีก นี่ก็คือทุกคนต้องนั่งรอนะฮะเพื่อที่จะกลับเคเบิลนะฮะเดี๋ยวเวลานานเหมือนกันนะต่อแถวขึ้นเคเบิลเพื่อลงไปข้างล่างเลยแล้วคนมาก็ยังมาเรื่อยๆอยู่นะฮะเนี่ยสมละที่จองก็ยากคนก็เยอะ กว่าจะได้ขึ้นกระเช้าคือปาเข้าไป30 นาทีเลยครับ ไปนั่งเคเบิลแล้วนะฮะนั่งเคเบิลกลับไปที่ท่ารถบัสนะฮะเดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนแผนหน่อยเพราะว่ารอคิวมันนานมากแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราจะขอสคิปตัวบูมูนวอลลี่เลยแล้วกันก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟแทนเพราะว่าเราใช้เวลาเยอะที่บนยอดเขาเนาะคือถ้ารีบขึ้นมันอันตรายนะต้องค่อยๆเลยนี้อย่ารีบคอยสูดออกซิเจนแล้วคอยพักตลอดนี่แบบจริงจังแล้วก็จิบน้ำตลอดนะมีขนมอะไรก็ใช้ตลอดกินเลยขนมดับตลอดโอเคคิดว่ารอบนี้จะต้องกินแล้วฮะเดี๋ยวจะลองกินมันเผาคือสเตชันอื่นไม่เห็นนะแต่ว่าจุดตรงกระเช้าใหญ่เนี่ยนี่มันเผาขายฮะเดี๋ยวจะกินมันเผากันซื้อด้านล่าง10 หยวนนะฮะได้นะฮะซ้ายทีขวาทีเป็นไส้กรอกหมูเราเล็งมานานแล้วซ้ายข้างล่างเนี่ย10 หยวนเองไส้กรอกที่มีข้างในเป็นไส้ข้าวนี่กรอบจริงรสชาติแบบเหมือนกุนเชียงเลยเหมือนกุนเชียงมากส่วนนี้มันเผานะกินมันทุกวันนะดูเนี่ยนี่อร่อยอ่ะเฮ้ยนี่อร่อยดีมากเลยซ้ายดีขวาดี พาเอาแล้วกินแบบนี้ง่ายกว่า
กินเสร็จก็ได้เวลากลับกันนะครับ ตอนนี้เราไปถึงรถบัสแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็คือ Tourist Center เนี่ยเพื่อที่จะนั่งรถไฟ ซึ่งรอบสุดท้ายเนี่ยคือ5 โมงเย็นก็นี่ก็เดี๋ยวสับประงกกันไปจริงๆก็10 นาทีแป๊บเดียวนี่ก็ถึงแล้วนะฮะ Tourist Center โอ้โหนี่แต่ละคนจัดกันใหญ่โอ้แต่ที่นี่คือถ้าเรานั่งแท็กซี่ เราจะจ่าย20ไม่ใช่20ไอชูเหอก็20แต่จะเพิ่มพิเศษอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่แน่หรอก จะมาที่มาดักตรงนี้เลยเหรอเนี่ยนี่ครับ เราจองรถไฟไว้รอบสุดท้าย5 โมงเย็นก็เดินไปถึงก็น่าจะขึ้นพอดี เดี๋ยวเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วไปที่ชาลากัน ชานชาลารถไฟคืออยู่ข้างใน Tourist Center เลยครับ ป้ายเด่นมาก หาเจอกันง่ายๆเลย รอบสุดท้ายคือคนโล่งครับ นั่งตรงไหนก็ได้เลย ในรถไฟมีอักษรตรงปลาด้วยนะเนี่ย แล้วเพลงที่เปิดในรถคือชิลมาก นั่งดูวิวฟังเพลงไปเลยครับ ตลอดทาง ก็หวานเย็นฮะคอมเมนต์สั้นๆเลยคือหวานเย็นแล้วมันไม่ได้ถึงในตัวเมืองซะทีเดียวมันก็สถานีอยู่นอกเมืองไปอีกไม่ได้ลงที่ป่ายชานะมันเป็นป่ายชาวิสิเตอร์เซ็นเตอร์สร้างตัวสถานียิ่งใหญ่มากแต่คือมันล้างมากเลยมันไม่มีคนกลิ่นเลยอะแต่เรื่องวิวเนี่ยโอเคเลยวิว2 ข้างทางคือสวยมากวันนี้คือยาวนานมาก แล้วพอถึงโรงแรมเจ้าของโรงแรมก็ให้ชาเป็นของขวัญด้วยครับ แกบอกว่าเป็นรางวัลที่ขึ้นไปถึงจุด 4,680 เมตรได้ ขอบคุณมากครับ ใน EP ต่อไป พวกเราจะต้องนั่งรถไฟกันอีกแล้ว จะไปยังเมืองที่ได้ชื่อว่าดินแดนในฝันที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาสัมผัสกับวัฒนธรรมทิเบตกันแบบถึงใจกันไปเลย กับตอนต่อไปแชงกรีลาดินแดนศักดิ์สิทธิ์บนความสูง 3,300 เมตร